ทุกคนครับวันนี้ช่อง Our Endo Family พาทุกคนมาเที่ยวงานเทศกาลอาหารเฟอร์นิเจอร์และพันไม้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ซึ่งจัดวันที่เท่าไหร่จัดวันที่27 ตุลาคมถึงวันที่5พฤศจิกายน2566เดี๋ยวเรามาดูครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวหน้าดูซิมีอะไรบ้างลูกกล้วยน้ำว้าท่ายางอันนี้ก็จะมีพันไม้ต่างๆฮะซึ่งโอเคไปแล้วโอเคเดินไปเลยเดี๋ยวเราจะดูพันไม้ต่างๆโอ้หลากหลายมากลูกเห็นไหมโอเคเดินไปเลยไปมาเดินไปเลยเดี๋ยวกับเดียน่าเดินไปก่อนเลยเห็นไหมเนี่ยมีพันไม้ต่างๆเป็นจำนวนมากเยอะแยะมากมายตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันแรกเนาะเนี่ยนะวันแรกมีดอกบัวด้วยเนี่ยนี่ดอกบัวป้าว่าเดี๋ยวเราซื้อไปไว้ที่สวนเราดีกว่าสวนเราก็มีสระใช่ไหมเราจะได้เหมือนสวยๆเหมือนสไลด์ใช่เวลาเดินเข้าไปสวนเราก็จะมีอะไรใบบัวก็จะมีต้นดอกบัวตะกี้ดอกบัว3 สีลูกนี่เห็นไหมเพื่อนรุ่นเราเขาก็มาด้วยดินะเนี่ยโอ้ก็มีของจำหน่ายหลากหลายครับนี่เยอะแยะมากมายวันนี้เป็นพริกไทยซีลอนลูกเนี่ยวันนี้เราเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาซื้อโอเคไหมเพราะว่ายังอยู่อีกหลายวันอะไรมะม่วงเบาใต้เหรออ๋อนึกว่ามะม่วงเบาใต้ที่สวนเรามีนะมะม่วงเบาใต้อ่ะอยู่ตรงเหรอแมวขายด้วยเหรอวันนี้ก็จะมียาทุเรียนมีของหลากหลายมันจำหน่ายเยอะมากมายมีต้นสาเกเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อต้นสาเกดีกว่าโอ้นี่ฮะมีสิ่งของหลากหลายมาจำหน่ายงานจัดกี่วันนะจัด10 วันเนาะ10 วันก็คือตั้งแต่วันที่27 ตุลาคม2566จนถึงวันที่5พฤศจิกายน2566เช่นเดียวกันฮะก็จะมีของมาจำหน่ายหลากหลาย25 บาท25 บาทเองลูกทำไหม20 บาทเดินดูก่อนไปเดี๋ยวสนใจสิ่งของชนิดไหนเดี๋ยวค่อยมาซื้อครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มที่จะเข้ามาจับจ่ายซื้อของกันมากแล้วโอ้นี่ฮะมีคนหลากหลายมากเดินเข้ามาซึ่งถ้าใครอยากจะได้พวกไม้พันธุ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาหาซื้อได้นะฮะโอ้ผู้คนมากมายฮะซึ่งวันนี้วันศุกร์ก็อาจจะบังตานิดหนึ่งแต่ว่ากำลังทยอยมาฮะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะมาเป็นจำนวนมากสนใจอะไรบ้างลูกสนใจอะไรบ้างโอ้นี่ดูสิใครสวัสดีครับเป็นไงบ้างสวัสดีค่ะคนสวยนี่ได้อะไรเยอะมานานยังประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจับจ่ายหมดไปกี่แสนแล้วโอ้ยไม่มีเป็นแสนสบายดีเนาะโอ้นี่ผักหวานป่าที่สวนเรามะนาวลูกละ2 บาทกิ่งตอนผักหวานป่าฮะนี่เยอะแยะมากมายโอ้เยอะมากมายดูลูกสาวไปไหนแล้วอะไรลูกโอ้โหเดี๋ยว10 บาทป่ะ7 ขวด101เห็นไหมล่ะขวดละ20 บาท3 ขวด50เอา1 ขวดพอแล้วลูกเอา2 ขวดเขาไม่ขาย2 ขวดเขาขาย3 ขวดโอ้เนี่ยน่ารักมากนมแพะเร็วเอาดูสิโอเคไหมล่ะ
โอ้มันให้กินตัวอื่นด้วยลูกโอเค แบ่งกันให้แบ่งกันเอานี่อย่าไปใกล้ๆจับแนวนั่นจับแน่นจับแน่นเออลองชิมดูดิลองชิมดูสิอร่อยไหม น้อยได้ละลูกคืนน้ำลาย เดมาเร็วหมดหรือยังยังอืมเนี่ยดูสิกำลังน่ารักเลย มันจะดูได้ไงอ่ะว่านั้น นั่นไม่ไอตัวนั้นทำไมนอนไม่สบายเลยเปล่าอิ่มละแพ้เขาด้วยเดี๋ยวน่าเอาไปให้ตัวนั้นไหมนี่เอาตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวน่าให้ตัวเล็กไหมนี่ตัวเล็กตัวเล็กนี่ตัวเล็กจิ้มเข้าไปสู้เขาไม่ได้เอาใหม่หนูตัวเล็กสู้เขาไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะเอาให้ตัวเล็กหน่อยลูกตัวเล็กหน่อยโอ้ตอนนี้คนเริ่มทยอยมามากแล้วนี่เนอะเยอะแล้วไปลูกพร้อมยังอิ่มยังให้หมดหรือยังนี่ฮะเยอะแยะมากมายสวยงามมากป้าพร้อมยังพอแล้วลูก ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยเหรอโอเคให้ไปเรื่อยๆถ้าหนูให้มันไม่หมดหนูกินเองเลยลูกโอเคกลัวหนูไม่ต้องกลัวจับแน่นยกขึ้นลูกจับอย่างนั้นแหละใช่เห็นไหมล่ะหมดแล้วมาอ๋อเห็นไหมคนเริ่มทยอยมาแล้วนี่โอ้มีของมาจำหน่ายหลากหลายมากดูกระต่ายไหมดูนกก็มีนั่นแหละนกเห็นไหมเนี่ยนกก็มีอันนี้180คู่แล้ว350ลูกนกอ่ะโอ้อันนี้กระต่ายนี่อะไรหนู ก้มใกล้ขนาดนั้นลูก อันนี้ปลาแล้วมาดูปลาอันนี้ปลาแล้วมาดูปลาแล้วนี่ปลาโอ้โหตัวละ5 บาทลูก มีปลา ปลาหลากหลายมากมาเร็วมา ดูเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาเล่นไปว่า นี่อะไรดูสิโอ้ดูสวยมากเลยดูดิสวยมากเลยเนี่ยใช่ไหมสวยมากเลยเนี่ยเยอะแยะมากมายสวยมากอันนี้ก็ขายตัวละ40 บาทไม่ของเราก็มีสระอยู่แต่ว่ามันสระมันนี่ไงลูกสระมันลึกแต่ว่ามีบางช่องนี่ยังไม่มีคนมาขายเนาะน่าจะเป็นวันแรกเดี๋ยวคงจะทยอยมาโอ้อันนี้ของที่เป็นอะไรฮะเคสโทรศัพท์เคสมือถือเสื้อก็มีนี่ฮะสวยงามอันนี้เสื้อตัวละ100นี่ฮะโอ้ชุดชั้นในก็มีนี่ฮะโอ้แสดงว่าแถวนี้นี่คนเริ่มทยอยมาเยอะมากวันนี้วันศุกร์แต่ว่าน่าจะเป็นอาหารเนาะคนมาดูอาหารเยอะมากนี่เยอะเลยนี่ไงฮะเดี๋ยวหน้าเดินเลยลูกเดินเลยนี่ฮะสาวเจ้าของเอาลูกแฟมิลี่นะฮะนี่มาแล้วนี่ฮะถ้าเรามาฝั่งนี้จะเห็นว่าผู้คนหนาตามากนี่โอ้เยอะแยะขนมด้วยนี่อะไรทางนี้อันนี้จะเป็นโซนอาหารเนาะเข้าไปทางโซนอาหารอันนี้เป็นโซนอาหารไปตรงดีกว่าลูกปะมีเครื่องเล่นมีอะไรด้วยไปตรงเลยปะวันนี้น้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าใครว่างวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาสวัสดีครับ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 สุดยอดเลยสบายดีนะโอเคเยี่ยมโอ้นี่อาหาร
เยอะแยะเลยลูกดูสิเนี่ยโอ้ยอดเลยนี่อะไรลูกโอ้นี่น้ำตาลปึกนะนี่ลุงก็มาขายนะฮะนี่รองเท้าตัวนี้ก็เป็นข้าวกล่องก็แสดงว่าโซนที่เราเข้ามาจะเป็นโซนอาหารเนาะเนี่ยเป็นโซนอาหารยอดเลยเดี๋ยวนะสนใจอะไรบ้างลูกยังไม่ได้สนใจอะไรเลยฮะเพราะว่าเพิ่งทานอะไรมาไก่ ไก่ KFC นี่ขนมเนี่ยลูกไดฟุกุขนมไดฟุกุฮะอันนี้ก็จะเป็นนายพอดลุยสวนดับเบิลชาฮะโอชาเนี่ยจริงๆถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยนะน่าจะซื้อตอนกลางวันแต่ว่าซื้อตอนนี้เดี๋ยวนอนไม่หลับโอ้นี่อะไรลูกแมลงทอดฮะเนี่ยแมลงทอดโอ้โหนี่เป็ดฮะเป็ดย่างฮะคอนเสิร์ตเขาจ่ายเงินเข้าให้เป็นคอนเสิร์ตวันนี้จะเป็นกับข้าวฮะน้ำพริกฮะโอ้กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนี่ฮะสามารถที่จะพาครอบครัวพาญาติพี่น้องหรือจะพาแฟนนะฮะมาเดินชมจับจ่ายซื้อของได้งานก็จะมีจนถึงวันที่5 พฤศจิกายน 2566นะฮะข้าวเยอะมากนี่ฮะก็จะเป็นเนื้อโอ้เยอะแยะมากมายโอ้ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วฮะช่วงหัวค่ำเนี่ยคนน่าจะเข้ามาเยอะมากถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยไม่ร้อนฮะเพราะมีเต็นท์เนี่ยนะฮะมีเต็นท์ใหญ่นี่ก็จะเป็นอาหารที่เป็นอะไรลูกอาหารแห้งนะฮะนี่โอ้นี่อะไรหน้าอะไรทุเรียนนะฮะโอ้ทุเรียนด้วยโอ้นี่ฮะนี่เป็นซุปเปอร์ซิปร้านพวกโกโก้ตอนกลางวันนี่นะเราต้องมาช่วงตอนกลางวันป่าวะเนี่ยมีขนมอะไรเนี่ยหมวยอินเดียยอดเลยนี่ฮะเรามาฝั่งนี้เราจะหน้าช้างลูกช้างดูสิช้างลูกดูนะไม่เอาเหรอโอ้ช้างตัวใหญ่เลย2 ตัวนะฮะนี่เฟอร์นิเจอร์ป้ายเราเดินไปถึงข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าเสร็จแล้วเราย้อนกลับเนี่ยย้อนกลับไปเดี๋ยวเดินไปนิดหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับโอ้แต่ข้างหน้าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะเฟอร์นิเจอร์ไปงั้นเราเดินกลับเดินอีกฝั่งหนึ่งโอ้ด้านในเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะเรียกว่าคอนเสิร์ตมีทุกวันใช่คอนเสิร์ตมีทุกวันแต่ว่าจะมีการซื้อบัตรด้วยนะฮะเพราะนั้นใครที่อยากจะมารับชมคอนเสิร์ตตอนกลางคืนก็สามารถที่จะเข้ามาได้มีไอศครีมด้วยลูกเอาไอศครีมไหมนี่ไอศครีมราคา29 บาทอันกลางนะแต่อันเล็กไม่มีแต่อันกลาง29 บาท29 บาทแบบไหนลูกนี่เด็กน้อยชอบไอศครีมละไม่เอาเหรอไปโอ้มันมีฝั่งเดียวใช่ไหมฝั่งนู้นเป็นฝั่งนู้นจะเป็นคอนเสิร์ตโอเคฮะนี่แต่ว่างานนี้จะเป็นงานที่ไม่ใช่งานเกษตรนะฮะงานเกษตรของมหาลัยก็จะจัดทุกปีเหมือนกันนี่นะครับแต่ว่าจะจัดช่วงไหนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกท่านทราบไปได้ขนมนมเนยย่างลูกย่างเลยนี่ฮะลูก
ชิ้นหมูเท่าแก่น้อย เมืองกระบี่โอ้มาไกลมากฮะมาจากกระบี่ ราชการสารอะไรเชิญเลยนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะเหรอเยอะมากมายเลย ชอบอะไรบ้างนะชอบอะไรบ้างโอ้นี่ฮะนี่ไหมมีคนมาซื้อเยอะแยะมากมายแล้วสาคูไหมลูกสาคูอ่ะมีสาคูธัญพืชสาคูใบเตยพวกตะโก้มันม่วงนะข้าวเหนียวดำเผือกก็มีปูผาแมลงทอดโอ้เยอะแยะมากมายเลยลูกของอ่ะโอ้สุดยอดมากโอ้กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็จะมีการจัดงานฮะ10 วันเนาะตั้งแต่วันที่27 ตุลาคมนะฮะก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก็มีระยะเวลาทั้งหมด10 วันนะฮะซึ่งก็เป็นการจัดงานโดยมูลนิธิมิราเคิลร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับมาจัดที่นี่โอ้นี่ก็จะเป็นมะนาว30 บาทสัก30 บาท30 บาท30 บาทเดี๋ยวเรามาดูก่อนลูกไปเดินไปข้างหน้าเลยคือเรามาดูก่อนเดี๋ยวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคือถ้าสนใจอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาอีกรอบหนึ่งโอเคไหมเพราะว่าเขาจัดจนถึงนู่นวันที่ 5 พฤศจิกายนจัดทั้งสิ้นกี่วันนะ10 วันลูกโอ้นี่ลุงขายรองเท้านะฮะนี่ของลุงทองสวัสดีฮะเนี่ยโอ้น่าสนใจมากมีไม้เกาหลังด้วยมาโซนฝั่งนี้ก็จะมีชุดชั้นในนะฮะมีข้าวโพดนะฮะป๊อปคอร์นด้วยงามลูกโอ้เยอะแยะเลยนะเนี่ยยอดเลยเนื้อจระเข้ลูกมีเนื้อจระเข้ด้วยโอ้นี่ฮะเนื้อจระเข้เนื้อจระเข้ฮะเป็นแบบนี้ก็เนื้อ10 บาทเนื้อโคขุนจระเข้ย่างก็12 บาทฮะไม้หนึ่งไม่แพงนะฮะก็มาลองชิมดูนี่มะพร้าวป้ายเร็วเราไปฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นที่ขายผลไม้รวมถึงกับข้าวนะฮะของทานนะฮะนี่โอ้มีมะขามด้วยนี่น่าเหนื่อยยังลูกเหนื่อยยังไม่เหนื่อยเลยเนาะโอ้สุดยอดเลยนี่ใครดูสวัสดีครับดูน้องกะทิดูกะทิสิกะทิได้อะไรลูกกะทิได้อะไรจำกะทิได้ไหมที่เราเต้นช่วงหนังตอนนั้นอ่ะที่มีหนังแล้วมาเต้นอ่ะนี่กะทิดูสิใครสูงกว่าเรื่องเพื่อนโอ้เกือบเท่ากันแต่หน้าสูงนิดหน่อยเพิ่งมาฝั่งนู้นเดินเลยใช่ไหมอ๋อโอเคไปเจอกันสวัสดีครับนี่ขนมนมเนยเยอะแยะเลยนี่ฮะโอ้ฝั่งนี้จะเป็นของเด็กเล่นนั่นนี่ก็เลยนี่ฮะอะไรลูกอันนี้จะเป็นเด็กเล่นสถานที่ของเด็กเล่นนะฮะเนี่ยโอ้เนี่ยฮะมีอะไรเยอะแยะมากมายไปเดินไปดูได้นี่ก็มีอาหารการกินนะฮะมาจำหน่ายก็จะมีเป็นที่อะไรฮะเป็นที่จำหน่าย
เล่นนะฮะนี่มีเยอะแยะมากมายจริงๆก็บอกว่ามีฟรีคอนเสิร์ตนะเนี่ยฟรีคอนเสิร์ตนะอ๋อฟรีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนฮะว่าฟรีคอนเสิร์ตถ้าใครอยากจะมาดูคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นยังไงมันมีฟรีคอนเสิร์ตนะฮะก็โอเคฮะนี่ฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่เด็กๆนะฮะเข้ามาเล่นผู้ปกครองพาลูกๆมาฮะมีชิงช้าด้วยนะฮะเนี่ยโอ้สนามเลยแต่ว่าเสียงดังไปนิดหนึ่งโอ้นี่ฮะได้อะไรบ้างแล้วลูกระบายสีเหรอระบายสีกระเป๋าใช่ไหมโอเคนี่ฮะจะเป็นบรรยากาศนะฮะป้าไปถ่ายบรรยากาศทางโน้นให้หลายๆคนได้ดูฮะนี่ฮะผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานเข้ามาเดินเล่นนี่นะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะเนี่ยสนามใหญ่เลย50 บาทนะฮะเดี๋ยวเราไปเอาซุปเปอร์เลยนะครับนะฮะโอ้ผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานมาเล่นนะฮะนี่มาขี่ชิงช้า